วันนี้เป็นนางแจ๋วไป1 วันเฮ็ดความสะอาดบ้านให้เฮียให้เฒ่าแก่เพิ่นพี่น้องกลับมาแล้วบ่ได้เฮ็ดโดนดอกงานบ้านก็แค่ปัดกวาดเช็ดถูเนาะง่ายๆพี่น้องไม่นานนะคะเสร็จแล้วเราก็กลับมานะคะก็ไม่เกี่ยงงานนะคะไม่เลิกงานมีอะไรเราก็ทำไปเพราะได้เงินใส่พี่น้องเพราะได้มีเงินนะคะดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วเส้นทางข้างหน้าก็บ่รู้ว่าจะเป็นจังใดก็มีอะไรเราก็ทำไปก่อนนะพี่น้องสู้นะคะก็ไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเราจะมีงานอะไรเป็นหลักแหล่งไหมหรืออะไรแต่ตอนนี้ก็คือมีอะไรเราก็ต้องทำต้องทำไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะนี่แหละไม่